องชาไทยมาเปลี่ยนลุคใหม่นะครับผมไม่ใช่งานกลางคืนนะทุกคนตอนนี้ฝนตกน้องก็เลยจะมืดแสงไฟมันเลยจะเป็นแสงไฟนีออนนะครับผมน้องชื่อชาไทยนะครับเป็นผู้ชายครับผม